้าชายผู้สูงศักดิ์เขายืนยันที่จะแต่งงานกับหญิงสาวที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งหลังจากแต่งงานความรักอันขมขื่นของชายผู้สูงศักดิ์ได้ฆ่าหญิงสาวแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหญิงสาวกลับรู้สึกว่าตัวเล็กลงคนที่ฆ่ายืนอยู่ตรงหน้าเธอเกิดอะไรขึ้นกับลิเติ้ลเด็กผู้ชายพูดขึ้นว่าเธอรู้จักชื่อฉันหรือป้ารีบให้โค้งคำนับเจ้าชายอาตี้ใช้เวลา3วินาทีในการยอมรับความจริงเธอได้กลับมาเกิดใหม่จนวันที่เจอกับลิตเติ้ลครั้งแรกชาติก่อนอาตี้เกิดในตระกูลสิงโตแต่อาตี้เป็นแค่กระรอกน้อยผู้อ่อนแอถูกทิ้งไว้ที่บ้านป้าในเมืองหลวงชีวิตชาติที่แล้วเธอคือลูกสาวตัวน้อยของตระกูลสิงโตเสื้อผ้าที่สวยหรูหราระยิบระยับและของอร่อยมากมายที่เธอแต่ต้องไม่ได้มีเพียงหนังสือเท่านั้นจนวันหนึ่งป้าเปิดประตูเพื่อพาเธอออกมาเธอไม่เคยมีโอกาสได้ออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำป้าชี้ไปที่หนังสือแล้วบอกว่าเด็กหญิงอย่างเธอมีค่าแค่แต่งงานกับคนรวยเท่านั้นระหว่างทางป้าปลูกฝังว่าสามีเปรียบเสมือนดั่งเทพพระเจ้าภรรยาต้องคอยกราบไหว้สามีทำให้เธอรู้สึกว่ามันแปลกมากจนเธอเห็นผู้มั่นเดินออกมาเขาเป็นผู้สืบทอดสายเลือดมูขาผู้สูงศักดิ์เจ้าชายที่สองขององค์จักรวรรดิลิตเติ้ลยิ้มหวานและมือที่ยื่นออกมาทำให้เธออยากจะคว้ามือเขามาจับแต่แสงที่ข้อมือกลับดึงดูดความสนใจแทนครั้งแรกที่ลิตเติ้ลเห็นเด็กออกอย่างเธออาตี้รีบเอามือไขว้ไว้ด้านหลังทันทีนี่คือดาวเทียมที่มีเฉพาะลูกหลานของกลุ่มดาวออกเท่านั้นที่ได้รับเกียรติและความภาคภูมิใจแต่ดาวของเธอเป็นสีดำที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เป็นไรมันสวยดีนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนชมว่าดาวของเธอสวยอาตี้รู้สึกเขินอายทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหลังตกลงมั่นหมายกันแล้วเสร็จอาตี้เหมือนนกน้อยในกรงทองป้าให้เรียนหลักสูตรเจ้าสาวแต่ไม่ให้ใช้เงินในการเรียนขังเธอไว้ในห้องใต้หลังคาเธอออกมาได้เฉพาะตอนที่ลิตเติ้ลมาหาเท่านั้นความฝันของอาตี้คืออยากเป็นนักธุรกิจที่ไปได้ทั่วโลกเพื่อหนีออกจากคุกแห่งนี้ลิตเติ้ลบอกว่าเธอจะสละตำแหน่งเจ้าหญิงเพื่อไปเป็นนักธุรกิจตัวเล็กๆเพียงเท่านั้นหรออาตี้ยังเด็กไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดคือเขารังเกียจอาชีพนักธุรกิจที่ต่ำต้อยแต่สีหน้าของเจ้าชายทำให้เธอตื่นตระหนกเขาก็ไม่ต้องการการแต่งงานครั้งนี้แค่ต้องทำตามคำสั่งของแม่พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเจ้าชายพูดว่าใช่เราต้องสนับสนุนความฝันของเพื่อนอาตี้ดีใจอย่างมีความสุขมีเพียงลิตเติ้ลเท่านั้นที่เข้าใจฉันรอยยิ้มของเด็กชายเหมือนพายุที่กำลังจะโหมกระหน่ำฉันก็มีแค่เธอ